วัสดีครับอยู่กับผมชัยชัดเจนวันนี้ก็มาถ่ายทำกันที่สวนนะครับเมื่อมาสวนแล้วเนี่ยก็อยากจะทำอะไรที่เกี่ยวกับต้นไม้ก็เลยนึกขึ้นได้ว่ามีวัสดุอุปกรณ์ที่เราเหลืออยู่นะครับจากการทำกระถางไปช่วงของเอวนะครับวันนี้เราจะมาทำกระถางแต่เป็นกระถางช่วงท้ายช่วงขานะครับกางเกงที่เราตัดทำกระถางช่วงเอวนะครับเหลือมาเราก็จะมาทำกระถางในลักษณะของช่วงขาโดยองค์ประกอบของมันก็ประกอบไปด้วยรองเท้านะครับรองเท้าซึ่งเราหล่อไว้แล้วนะครับภายในก็จะเป็นปูนนะครับไปดูคลิปย้อนหลังได้ว่าเราหล่ออย่างไรนะครับเรื่องของรองเท้าแล้วก็ขวดน้ำซึ่งจะเป็นตัวกระถางด้านในนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างก่อนที่จะดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งมาติดตามงานของชัยชัดเจนด้วยนะครับไปดูครับ
ก็เสร็จเรียบร้อยครับผมสำหรับกระถางขากางเกงนะครับ ก็นำเศษขาที่เราตัดทำกระถางรูปกางเกงไปแล้วนะครับครึ่งบนตอนนี้เรามาทำครึ่งล่างนะครับตรงนี้สามารถปลูกได้ทั้งไม้น้ำนะครับแล้วก็ไม้ที่ใช้ดินนะครับแต่ต้องหมั่นดูแลรักษานิดนึงสามารถตั้งในร่มได้นะครับแล้วก็ไม่ล้มนะครับตั้งตรงไหนก็ได้ก็เอาไอเดียเหล่านี้นะครับไปลองทำดูนะครับก่อนจบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามงานของชัยชัดเจนด้วยครับวันนี้หวังว่าเพื่อนๆนะครับคงได้รับความรู้นะครับคงได้แนวความคิดในการที่จะนำไปใช้นะครับแล้วอย่าลืมนะครับติดตามงานของผมในคลิปต่อไปผมจะนำสิ่งดีๆมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมวันนี้คงต้องลากันก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ